สวัสดีค่ะสุภัสสอนโครเชต์ถักบุญไปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถักตัวอักษรเป็นรูปตัว V กันค่ะขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถักนะคะฝากกด Subscribe ให้ช่องสุภัสสอนโครเชต์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดี